ตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมากะลาสีจากหลายประเทศรายงานสิ่งเดียวกัน คืองูทะเลขนาดมหึมา บันทึกจากศตวรรษที่ 18 ระบุว่ามีสิ่งมีชีวิตยาวหลายสิบเมตรโผล่ขึ้นมาจากทะเล มันมีลำตัวยาวเคลื่อนที่เป็นคลื่นและโผล่ขึ้นเหนือผิวน้ำเป็นช่วงๆสิ่งที่น่าสนใจคือ รายงานเหล่านี้มาจากหลายพื้นที่ทั่วโลกแต่มีลักษณะคล้ายกัน ทฤษฎีขมคิดจากโลกออนไลน์จึงเชื่อว่าอาจมีสัตว์ทะเลขนาดยักษ์ที่ยังไม่ถูกค้นพบบางคนเชื่อว่ามันอาจเป็นสิ่งมีชีวิตโบราณที่รอดมาจนถึงปัจจุบันแต่นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าอาจเป็นการเข้าใจผิดกับสัตว์ทะเลที่มีอยู่แล้วแต่คำถามคือถ้ามันเป็นแค่ความเข้าใจผิดทำไมคำบอกเล่าถึงเหมือนกันทั่วโลก